รือยอชต์คนเดียว250 ล้านจริงไหมครับไม่ถึงประมาณ248พี่รู้ไหมเขาคิดค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมเท่าไหร่700,000เห็นพี่บอกค่าเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเท่าไหร่ครับ300,000แล้วก็มีค่าจอดด้วย ค่าจอดเดือนละ60,000มีสตาฟประจำไหมครับเราต้องซื้อเป็นแพ็กเกจปีหนึ่งอ่ะประมาณ800,000ให้ออกเรือเดือนละ2 ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าพี่ภูมิใช้หมดก่อนก็อีก800,000ระบบ2ตัวนี้ก็20 กว่าล้านสำหรับเรือไซส์นี้นะเกิด2 ชาติอ่ะเกิดมาใช้เงิน20 ล้านยังไม่หมดอ่ะบอกเลย